3 ตันนี้3 ตันพี่น้องเลยโอ้หนาวแค่หนาวว่ะเอาไปแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวขาจับสุดท้ายให้เบิ่งไหมครับได้ครับหนาวครับหนาวมากเลยนี่ครับนี่ระดับเยี่ยมเลยหนาวครับแค่นี้แหละครับ